นี่คือรักใช่ไหมหรือแค่ใจหักมุมแค่ได้การตกหลุมใหม่อิชิตันชิวๆกลิ่นองุ่นเคียวโฮและกลิ่นไลม์ฮันนี่แค่นี้ก็สุดแล้วเคเลยของครบหมดเรียบร้อยวันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้วพร้อมเรียบร้อยวันนี้หมดทุกอย่างโอเคเรียบร้อยขาตรงนี้ก็ได้ของแล้วโอเคเลยสวัสดีค่ะเตอร์อยู่วะไม่ทราบอะค่ะรับอะไรดีคะ แบ็คคาร์เมียราดซอสดำๆอ่ะเอาเยอะดำพอง เฮ้ยน้ำเปล่าให้กูด้วยแก้วหนึ่งค่ะนี่ค่ะเค้กมาแล้วค่ะทานให้อร่อยเฮ้ยตีนกูทานให้อร่อยนะคะ เลื่อนโต๊ะให้กูด้วยกูไม่ขยับโต๊ะไปให้ใครเว้ยได้ค่ะขอประทานโทษนะคะพอสวัสดีครับพี่เก๋แล้วนี่ไปเลอะอะไรมาเนี่ยฮะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะพี่แต่ไม่เป็นไรหรอกครับนี่มีคนนั้นนะเขามาถามหาตั้งหลายรอบแล้วอะเจ้านี้พ่อผมอะครับอุ้ยแล้วโอเคไหมอะโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมลองไปคุยกับเขาก่อนนะครับค่อยๆคุยครับพี่ครับมันยังไม่ถึงรอบเก็บใช่หรอครับเฮ้ยมึงติดตามแซซี่กูแล้วกูเป็นซันกูเป็นลูกกูจะมาเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ผมเข้าใจพี่นะครับแต่รอบเก็บอะมันอีก5 วันไม่ใช่หรอครับมึงจะมาแบบกูวะมึงติดตังแซซี่กูไม่จ่ายผมยังไม่มีอะพี่อีก5 วันนะครับไม่ได้เว้ยไม่ได้ยังไงก็ต้องจ่ายไปดูมาเนี่ยหน้าตาผิวพรรณของเราเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะตัวขาวแก้มน้องนางก็แดงกว่าใครกูว่ามึงเนี่ยไปผัดดอกแดซี่กูดีกว่าพี่ครับงั้นผมว่าพี่เอาไปก่อน 5,000 นะครับอีก2 วันให้อีก 5,000ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงวะนะพี่มึงเลือกว่ามึงจะจ่ายเงินแดซี่กูหรือมึงจะเป็น my wife นี่2 วันนะครับพี่ขอโทษนะคะคือรบกวนกรุณาช่วยให้เกียรติร้านด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณจะทวงเงินที่เนี้ยก็ช่วยรบกวนรักษากิริยามารยาทด้วยนะคะถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยทางเราคนต้องแจ้งความอะค่ะมึงเสือกอะไรกระเทยมึงสิกระเทยรู้ไหมเนี่ยร้านกูเนี่ยเป็นเจ้าของร้านมึงทวงเงินใช่ไหมนี่เอาไปดิได้เงินแล้วก็ใส่หัวไปด้วยมึงอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีกไปโดนทำแบบนี้ส่วนมึงเดี๋ยวหน้าเจอกันนะไปแล้ว
พี่เก๋ครับ อะไรครับขอโทษนะครับพี่เก๋เรื่องเงินนะครับ ไม่เป็นไรเตอร์ก็เป็นน้องพี่คนหนึ่งนะ มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยช่างมันก่อนเอาไว้ที่หลังนะเนี่ยแหละเตอร์เรื่องพวกเนี้ยมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะมีอะไรเตอร์ก็ปรึกษาพี่ได้นะ ขอบคุณจริงๆนะครับพี่ งั้นให้ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ครับเตอร์ไม่เป็นไรครับรับอะไรเพิ่มไหมครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะโต๊ะนู้นเก็บโต๊ะด้วย ได้ นะ เลยครับ คอมเป็นไรอยู่เนี่ย พี่สั้น เฮ้ย ตกใจเลยขนาดนั้นนะ ยายซอน ทำไมเข้าห้องพี่ไม่ชอบเคาะประตูอะถ้าพี่โป๊อยู่ทำไง ก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วป่ะ ยายปีศาจ เอ๊ะตกใจขนาดนี้ เมื่อกี้แอบดูหนังโป๊อยู่ปะเนี่ย ยุ่ง ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะแต่นิยายอะไปถึงไหนแล้ว เขียนจบยัง ยัง โอ้สู้ๆนะพี่ชาย ถ้ามันยากขนาดน่ะ ก็เลิกเขียนก็ได้นะ แล้วก็คำที่เคยทากันเอาไว้อ่ะ พี่ไม่เลิก ก็แค่แนะนำเฉยๆ จริงจังทำไม แล้วมาทำไม เข้ามาจะมาย้อเย้ยแค่เนี้ยนะ ลืมเลย พ่อกับแม่ขึ้นมาตามอ่ะ แล้วก็สีหน้าพ่อดูแบบ ไม่โอเคเลยอ่ะ แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แย่มาก โดนแน่ รีบลงไป นะ แต่งตัวด้วย ใส่กางเกง อย่าลืมนะ ขายาว เรียบร้อย ตามนั้น ไป รู้ เลย แล้วนะ โอเคนะ เจอกันนะ ชน เจ็บปะหน้ายูนิคอร์น เจ็บมาก เขางอ พ่อกับแม่ดูเครียดนะครับ ส่วนคิดว่าจะบอกเรื่องเกรดเรื่องเทอมที่แล้วเนี่ยกับพ่อเมื่อไหร่ อ๋อ เกรด มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ใช่ไหม นี่ซนคิดว่าเกรดแค่ 2.1 มันไม่ยากเหรอลูก อีกนิดเดียวจะได้ใบวอร์นิ่งแล้วนะ ส่วนขอโทษครับแม่ เอาเป็นว่าเทอมเนี้ยส่วนจะทำเกรดให้มันดีขึ้นส่วนสัญญาเลย เกรดมันต้องดีขึ้นแน่นอน สัก2.5 พ่อกับแม่โอเคไหมครับไม่โอเคอ่ะแล้วพ่อกับแม่อยากได้เท่าไหร่อ่ะโหแม่
3เลยเหรอ ขอต่อได้ไหม2.75ได้ไหมนะ3 ก็ 3โหแค่นี้ชิวๆจิ๊บๆซนทำได้สบายอยู่แล้วถ้าโดนตั้งใจนะงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วซนขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกพ่อยังพูดไม่จบ เรื่องเกรดเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะ แต่เรื่องสำคัญที่พ่ออยากจะพูดด้วยก็คือเรื่องนิยายพ่ออยากให้ซนเนี่ยพักเรื่องการแต่งนิยายไว้ก่อน เอาเวลาไปตั้งใจเรียน ที่ลูกเกรดตกแบบเนี้ยก็เพราะว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ แต่อย่างอื่นที่พ่อบอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซนรักนะครับไหนพ่อกับแม่บอกว่าจะสนับสนุนลูกให้ทำเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบแต่สิ่งที่ซนชอบพ่อกลับไม่สนับสนุนแต่กับยายซอนพ่อกับแม่ไม่เห็นมีปัญหา2 มาตรฐานชัด ไม่ใช่ลูก เกรดของลูกอะมันตก มันไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่ไม่สนับสนุน แต่น้องอะเกรดของเขามันไม่มีปัญหาถูกไหม แต่ว่า ไม่มีแต่พ่อยื่นคำขาดนะ พักเรื่องการแต่งนิยายไว้ก่อน ซนลองคิดแล้วก็ทบทวนในสิ่งที่พ่อกับแม่พูดนะลูก คิดดูดีๆว่าพ่อกับแม่พูดถูกหรือเปล่า หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับงั้นซนขอตัวขึ้นห้องก่อนนะฮะติวเตอร์ไม่ได้เขียนแบบนี้ครับพี่ ก็กูจะเขียนแบบเนี้ย มึงมีปัญหาอะไรปะ นี่คือรักใช่ไหมหรือแค่ใจหักมุมเกิดอาการตกหลุม